ในขณะที่ปฏิบัติการของอิหร่านนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับมีประชาชนคนจำนวนหนึ่งที่อยู่ในปาเลสไตน์นั้นออกมากล่าวชื่นชมนะครับปฏิบัติการของอิหร่านต่ออิสราเอลในครั้งนี้ก็บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยนะครับหวังว่าอิหร่านหรือประเทศอื่นๆนั้นเนี่ยเข้าร่วมสงครามครั้งนี้บางทีก็จะเป็นทางออกสำหรับกาซาเนี่ยจะง่ายขึ้นซึ่งสหรัฐอเมริกานั้นอาจจะต้องแก้เรื่องกาซาให้ตกเพื่อจบปัญหาที่ต้นต่อนะครับในขณะที่ชาวปาเลสไตน์นั้นเนี่ยครับก็บอกว่าพวกเขาเนี่ยที่ผ่านมานั้นเนี่ยพวกบรรดาชาติอาหรับเนี่ยไม่ได้มีใครสนใจทางด้านฝั่งของชาวปาเลสไตน์หลังจากที่ถูกอิสราเอลนั้นเปิดปฏิบัติการทางทหารไปไล่ล่ากลุ่มฮามาสแล้วก็มีประชาชนนั้นเสียชีวิตไปกว่า 34,000 คนแต่เขาบอกว่าชาวปาเลสไตน์นั้นยังพอได้รับแรงสนับสนุนจากอิหร่านและกลุ่มติดอาวุธตัวแทนของอิหร่านซึ่งเป็นพันธมิตรกับกลุ่มฮามาสที่ปกครองกาซารวมถึงรัฐบาลซีเรียและกลุ่มกบฏฮูตีในเยเมนออกมาแสดงความคิดเห็นว่าการโจมตีอิสราเอลของอิหร่านนั้นเนี่ยมีความชอบธรรมขณะที่กลุ่มฮิซบอลเลาะห์ในเลบานอนก็ชี้ว่าการกระทำของอิหร่านเมื่อช่วงสุดสัปดาห์นั้นเต็มไปด้วยความกล้าหาญคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยชาวบ้านจำนวนมากนั้นที่อาศัยอยู่ในค่ายผู้อพยพต่างๆนั้นต่างสรรเสริญความยิ่งใหญ่ของอิหร่านนะครับในการที่จะกล้าเปิดปฏิบัติการใส่ทางด้านอิสราเอลในขณะที่หลายชาติอย่างที่บอกครับในอาหรับนั้นเนี่ยก็ยังคงที่จะหยุดนิ่งกับสถานการณ์ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในฉนวนกาซานะครับแต่ว่าก็มีบางกลุ่มนะครับคุณผู้ชมครับที่ออกมามองว่าการปฏิบัติการของอิหร่านนั้นเนี่ยครับเป็นการปฏิบัติการแค่โชว์เท่านั้นนะครับหรือว่าไม่ได้ตั้งใจให้อิสราเอลนั้นเกิดความเสียหายมากนักนะครับซึ่งก็อาจจะไปสอดคล้องกับบรรดาผู้เชี่ยวชาญว่านี่เป็นแค่การเตือนไปยังทางด้านอิสราเอลเท่านั้นนะครับเพราะว่าที่ผ่านมานั้นอิหร่านไม่เคยเปิดปฏิบัติการทางทหารโดยตรงใส่อิสราเอลนะครับตั้งแต่ปี 2522 ที่มีเกิดความขัดแย้งกันมาอิหร่านก็จะใช้ตัวแทนนะครับโดยเฉพาะกลุ่มติดอาวุธเนี่ยในการโจมตีไปยังพื้นที่ผลประโยชน์ของอิสราเอลไม่มีการโจมตีตรงจากอิหร่านเข้าไปแผ่นดินของอิสราเอลแต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกซึ่งอาจจะเป็นการส่งสัญญาณเตือนไปยังอิสราเอลและสหรัฐอเมริกาว่าอิหร่านก็พร้อมที่จะเปิดหน้าชนหากสถานการณ์นั้นบีบคั้นมากไปกว่านี้ครับเหมือนกับวันนี้ต้องรอดูนะคะว่าทางด้านของชาติสหภาพยุโรปนั้นหลังจากที่มีการประชุมแล้วจะมีมาตรการหรือว่าเสียงเรียกร้องออกมาอย่างไรบ้างนะคะพาคุณผู้ชมไปที่เรื่องของรัสเซียกับยูเครนกันหน่อยนับตั้งแต่ที่บริษัทพลังงานของยูเครนออกมายืนยันว่ากองกำลังของรัสเซียนั้นมีการโจมตีนะคะไปที่โรงไฟฟ้าถ่านหินแล้วก็รวมไปถึงก๊าซทางตอนใต้ของกรุงเคียฟที่ยูเครนปรากฏว่าหลายบริษัทแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของโรงงานพลังงานไฟฟ้าต่างๆถูกทำลายที่สามารถในการผลิตไฟฟ้าระดับ 100% ถือเป็นการสูญเสียโรงไฟฟ้าอีกแห่งหนึ่งหลังจากเมื่อ3 สัปดาห์ก่อนโรงไฟฟ้าในเมืองคาร์คิฟก็ถูกทำลายอย่างสิ้นเชิงเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆกับโรงไฟฟ้าหลายคนต่างก็วิตกกังวลเพราะว่ามีความเป็นไปได้ที่โรงไฟฟ้าจะไม่สามารถซ่อมแซมหรือว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นรุนแรงเกินไปแล้วก็ยังมองได้ว่าณวันนี้ระบบป้องกันภัยทางอากาศนั้นไม่มีประสิทธิภาพเพียงพออย่างอานาโตเชฟเชนโกเจ้าของอู่ซ่อมรถในพื้นที่มองว่าการโจมตีที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะเดือนเมษายนถ้าหลังจากนี้ไปมันเข้าสู่ฤดูร้อนหรือว่าช่วงที่อากาศอบอุ่นมันอาจจะเป็นไปได้ในความสำเร็จของทางการรัสเซียล่าสุดนี้นะคะที่ปรึกษาของโวโดเมียร์ เซเลนสกี้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อแล้วก็มองว่าปัญหาตอนนี้คือต้องมองก่อนเลยว่าหลังจากนี้ไปจะมีการจัดการแก้ไขปัญหาอย่างไรเพื่อรักษาระบบไฟฟ้าของยูเครนหลังจากที่กองกำลังรัสเซียเขามีการปรับกลยุทธ์ใหม่ในการปฏิบัติการโจมตีโรงไฟฟ้าแต่ละแห่งด้วยการยิงจรวดมาพร้อมๆกัน 10-12 ลูกระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนหรือแม้กระทั่งระบบแพทริออตของสหรัฐอเมริกาณวันนี้เองก็ต้องยอมรับว่าไม่สามารถรับมือได้ทันเวลาและณวันนี้เองยูเครนจำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือจากพันธมิตรถึงแม้ว่ากองทัพยูเครนจะมีทั้งจรวดแพทริออตของสหรัฐอเมริกาหรือว่าจะมีจรวดไอริสทีของเยอรมนีเองก็ตามแต่ว่ามันก็น้อยลงไปเรื่อยๆกระสุนที่มีอยู่ก็มีไม่เพียงพอขณะที่การสกัดกั้นจรวดและก็โดรนของรัสเซียนั้นก็เริ่มต่ำลงไปเรื่อยๆด้วยค่ะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกานั้นก็ยังไม่หยุดกล่าวหาว่าจีนนั้นให้การสนับสนุนรัสเซียเพื่อที่จะให้รัสเซียนั้นปฏิบัติการทางทหารในยูเครนแล้วก็ประสบความสำเร็จในการสู้รบในครั้งนี้นะครับล่าสุดนั้นมีการออกรายงานข่าวว่าจีนนั้นมีบทบาทสำคัญในการฟื้นฟูอุตสาหกรรมกลาโหมของรัสเซียซึ่งเผชิญกับแรงเสียดทานอย่างหนักนับตั้งแต่สงครามประทุขึ้นเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 และมีส่วนสำคัญในการสนับสนุนให้รัสเซียสามารถขยายอุตสาหกรรมกลาโหมได้มากที่สุดนับตั้งแต่ยุคสหภาพโซเวียตและสามารถขับเคลื่อนได้เร็วกว่าที่สหรัฐนั้นเคยคาดการเอาไว้ในช่วงต้นของสงครามอีกทั้งหมายความว่ารัสเซียจะไม่สามารถประคับประคองตัวเองท่ามกลางภาวะสงครามได้หากขาดการสนับสนุนจากจีนข้อมูลของสหรัฐนั้นระบุว่า 90% ของสินค้าไมโครอิเล็กทรอนิกส์
ที่รัสเซียนำเข้าตลอดทั้งปีที่ผ่านมานั้นเนี่ยเพื่อใช้สำหรับผลิตขีปนาวุธเรือรบและอากาศยานทางทหารมาจากจีนและมากกว่า 70% ของเครื่องจักรกลที่รัสเซียนำเข้ามาโดยเฉพาะไตรมาสสุดท้ายของปี 2566 นั้นก็มาจากจีนเช่นเดียวกันทั้งนี้ทางด้านเซอร์เกย์ ลาฟรอฟรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศรัสเซียเยือนกรุงปักกิ่งเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็พบหารือกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำของจีนและทางด้านหวังอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของจีนทั้งสองฝ่ายนั้นยังคงยืนยันนะครับว่าทั้งสองฝ่ายนั้นเป็นพันธมิตรที่ดีกันมีส่วนร่วมเป็นหุ้นส่วนที่สามารถสนับสนุนซึ่งกันและกันในขณะที่ทางด้านเหมาหนิงโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนก็บอกว่าความสัมพันธ์ระดับรัฐต่อรัฐระหว่างจีนกับรัสเซียนั้นเป็นสิทธิ์ของทั้งสองประเทศที่จะมีความร่วมมือระดับปกติในทางด้านเศรษฐกิจและการค้าและความร่วมมือดังกล่าวก็ไม่ควรถูกแทรกแซงหรือจำกัดและรัฐบาลจีนนั้นไม่มีทางยอมรับแรงกดดันหรือเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากทางด้านสหรัฐอเมริกาครับช่วงวันที่ 26 กรกฎาคมปีนี้นะคะจะมีการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่ปารีสที่ฝรั่งเศสนะคะหลายฝ่ายก็กังวลใจถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะทางด้านของผู้นำฝรั่งเศสประธานาธิบดีเอมานูเอล มาครงเนี่ยให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าณวันนี้เองเนี่ยตัวเองจำเป็นต้องทำทุกอย่างเพื่อให้มีข้อบรรลุหรือว่าการบรรลุข้อตกลงหยุดยิงในช่วงของกีฬาโอลิมปิกแล้วก็เป็นโอกาสที่ส่วนร่วมต่างๆไม่ว่าจะเป็นพันธมิตรจะมีการพูดคุยกันอย่างเช่นผู้นำของจีนเองก็จะเดินทางมาที่ปารีสในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านะคะอาจจะมีการพูดคุยหารือกันถึงประเด็นเรื่องนี้เรื่องของสันติภาพทางการทูตถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปเนี่ยจะเห็นว่ามันมีประเพณีที่เรียกว่าเป็นการพักรบในช่วงของโอลิมปิกซึ่งก็มีมาตั้งแต่สมัยกรีกโบราณผู้นำแต่ละประเทศเนี่ยที่มีการทำสงครามอยู่ก็จะมีการตกลงกันในการวางอาวุธหรือว่าหยุดยิงในช่วงระหว่างการแข่งขันเพื่อให้นักกีฬารวมไปถึงผู้ชมเนี่ยสามารถเดินทางไปกลับจากสถานที่จัดงานได้อย่างปลอดภัยส่วนครั้งนี้นะคะทางด้านของเอมานูเอล มาครงเนี่ยก็มีการเปิดเผยถึงความคืบหน้าสำหรับพิธีเปิดด้วยว่าในตอนแรกเนี่ยการวางแผนพิธีเปิดนั้นจะเกิดขึ้นที่ริมแม่น้ำแซนแต่ว่าแผนต่อไปคือแผนสำรองเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่สามารถที่จะตกลงกันได้อาจจะต้องย้ายไปที่สนามกีฬาแห่งชาติแทนถ้าเกิดประเมินแล้วว่ามันมีเรื่องของภัยคุกคามด้านความปลอดภัยที่มันสูงจนเกินไปแต่ว่าณวันนี้ยังคงใช้แผนเดิมก็คือพิธีเปิดนั้นจะเกิดขึ้นที่แม่น้ำแซนจะมีเรือที่บรรทุกนักกีฬาเนี่ยประมาณ 10,000 คนล่องไปตามแม่น้ำแซนเป็นขบวนพาเหรดยาวกว่า 6 กิโลเมตรนะคะแล้วก็พี่น้องประชาชนจะอยู่รอบๆแม่น้ำคาดการว่าจะมีคนมาดูพิธีเปิดเนี่ยถึง 300,000 คนฉะนั้นฝรั่งเศสตอนนี้จำเป็นต้องมีการระดมกำลังพิเศษในการรักษาความปลอดภัยในงานแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการเตรียมแผนสำรองด้วยค่ะครับก็ฝรั่งเศสเองนั้นก็หวั่นวิตกนะครับเนื่องจากว่าฝรั่งเศสเคยถูกโจมตีด้วยกลุ่ม IS มาแล้วหลายครั้งและรัฐบาลฝรั่งเศสนั้นก็มีการเพิ่มระดับการแจ้งเตือนความปลอดภัยถึงขั้นระดับสูงสุดมาแล้วหลายครั้งเช่นเดียวกันนะครับแล้วในช่วงกีฬาโอลิมปิกนั้นก็อย่างที่บอกนะครับตัวแทนจากประเทศต่างๆนั้นก็ไปอยู่ที่ฝรั่งเศสดังนั้นเนี่ยมาครงเองก็หวังนะครับว่าจะมีการพักรบในช่วงที่มีการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกนะครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ